ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแต่ถ้าคุณมีสิ่งนี้ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นครับระเบียบวินัยครับวินัยในเอพิโซดนี้ผมจะมาพูดถึง The Power of Discipline ครับเรื่องของวินัยชีวิตครับคุณผู้ฟังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญสูงมากและพูดถึงบ่อยเหตุผลจริงๆเป็นเพราะอะไรคุณผู้ฟังอาจจะเห็นว่าตัวผมอ่านหนังสือเยอะมีความรู้ในหลากหลายด้านรวมถึงยังบริหารองค์กรด้วยแต่คุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่าในแต่ละวันมันจะมีปัญหาหลายอย่างมากที่พอเจอปุ๊บก็จะรู้สึกว่าเจออีกแล้วเหรอมันอาจจะเป็นปัญหาที่ผมไม่ได้เตรียมตัวรับมือซึ่งแน่นอนครับทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองจะต้องมีปัญหาบางอย่างที่บางครั้งก็เข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิดแต่สิ่งหนึ่งที่จะกำหนดว่าคุณจะยังสามารถควบคุมแนวโน้มความสำเร็จหรือว่าจะเป็นแนวโน้มสุขภาพชีวิตของตัวเองได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับวินัยครับมันสำคัญขนาดนั้นเลยครับซึ่งในพาร์ทนี้ครับเป็นโอกาสดีที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของวินัยกันสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นของคุณ Daniel Water ผมจะแบ่งออกมาเป็น4เฟสหลังจากที่ทุกท่านฟังคลิปนี้จบทุกท่านจะเห็นความสำคัญของระเบียบวินัยและมีคู่มือในการสร้างวินัยให้มันเกิดขึ้นในชีวิตย้ำอีกครั้งนะครับแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวก็จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1ก่อนครับเรื่องของวินัยมีครั้งหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้ฟังนักวิ่งมาราธอนท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอิลุดคิปโชเก้ครับอิลุดคิปโชเก้เป็นคนแรกที่สามารถวิ่งมาราธอนได้ต่ำกว่าเวลา2 ชั่วโมงผมชอบประโยคนึงที่คุณอิลุดคิปโชเก้เขาได้พูดไว้ตอนพูดในที่สาธารณะนะครับเขาบอกว่า discipline is free ระเบียบวินัยคือของฟรีทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมต่างได้รับพรจากสวรรค์เป็นสิ่งนี้เหมือนกันระเบียบวินัยแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสร้างสิ่งนั้นหรือใช้สิ่งนั้นให้กลายเป็นสิ่งจำเป็นหรือเป็นปัจจัยในชีวิตหรือไม่หากคุณเป็นคนมีระเบียบวินัยคุณจะเป็นนายของชีวิตตรงกันข้ามถ้าคุณเป็นคนไม่มีระเบียบวินัยใช้ชีวิตไหลไปตามกระแสไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่แน่ชัดคุณจะใช้ชีวิตแบบนั้นก็ได้แต่คุณก็จะต้องยอมรับว่าคุณจะกลายเป็นทาสของชีวิต you will be the slave of your life you will be the slave of your passion that's the fact นี่คือสิ่งที่คุณอิรุดคิปโชเก้ได้กล่าวไว้ประมาณนี้นะครับมันเป็นประโยคที่สามารถปลุกระดมให้คนอยากที่จะมาสร้างวินัยก็ยังได้ฉะนั้นข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านระลึกไว้เลยก็คือ the free gift of life is discipline วินัยคือของขวัญล้ำค่าที่ไม่ต้องจ่ายเงินสักเซนเดียวครับฉะนั้นเราจะมาเริ่มที่เฟสที่1อย่างเป็นทางการครับเฟสที่1 the biological of discipline ชีววิทยาของวินัยครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่ต่างก็รู้ว่าการมีวินัยในชีวิตมันเป็นเรื่องจำเป็นอยากประสบความสำเร็จก็ต้องทำอะไรอย่างสม่ำเสมอรู้ใช่ไหมครับแต่ถามว่าบางครั้งมีไหมครับที่เราไม่ทำตามสิ่งที่เรารู้บ่อยใช่ไหมครับคำถามตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจทำไมระเบียบวินัยทั้งที่เราทุกคนต่างรู้ว่ามันสำคัญแต่ก็จะมีน้อยคนที่สามารถทำให้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตได้มันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของชีววิทยาของมนุษย์ครับข้อแรกเลยก็คือเรื่องของวินัยมันเกี่ยวข้องกับการ delayed gratification ครับเขาเรียกว่าการชะลอความต้องการคุณผู้ฟังยังจำงานวิจัยในปี 1972 ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้ไหมครับงานวิจัย Marshmallow ครับเขาได้ทำการวิจัยแบบนี้เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆนะครับเขาเอาเด็กกลุ่มหนึ่งมานั่งในห้องทำการทดลองแล้วก็เอามาร์ชเมลโล่ไปวางตรงหน้าพวกเขาแล้วก็บอกว่าเด็กๆถ้าพวกเธอสามารถยับยั้งความต้องการที่จะกินมาร์ชเมลโล่นี้ได้เธอจะได้รับมาร์ชเมลโล่เพิ่มจำนวนขึ้นซึ่งทีนี้ครับก็จะมีเด็กบางกลุ่มที่ไม่รอตัดสินใจหยิบชิ้นนั้นแหละกินเลยกับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานอ่ะไม่กินก็ได้ชะลอความต้องการโฟกัสไปที่สิ่งอื่นก่อนแล้วรอจำนวนมาร์ชเมลโล่เพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่พอนักวิทยาศาสตร์ครับทำการวิเคราะห์เด็กกลุ่มนี้จนเมื่อเขาเติบโตมากขึ้นเขาค้นพบเลยว่าเด็กกลุ่มที่สามารถยับยั้งความต้องการที่จะกินมาร์ชเมลโล่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ามีแนวโน้มที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าครับเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอความต้องการมันถึงยากครับการมีวินัยมันยากเพราะว่าบางครั้งคุณจะต้องชะลอความสุขแบบผิวเผินเพื่อที่จะลงมือทำให้ความสุขแบบยั่งยืนมันเกิดขึ้นนั่นเองดังนั้น
แน่นอนครับการมีวินัยกับการมีชีวิตเรียกว่าการมีชีวิตแบบโหลอยโถ้วยหรือไม่ได้มีวินัยในตัวเองแน่นอนครับแบบหลังมันทำได้ง่ายกว่าแต่เพราะการมีวินัยมันยากเนี่ยแหละครับคนประสบความสำเร็จจึงเป็นคนส่วนน้อยนั่นเองนี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมการมีวินัยกับการมีชีวิตแบบไร้ทิศทางทั้งสองอย่างมันความยากความง่ายไม่เท่ากันการใช้ชีวิตแบบไหลไปตามกระแสไม่ได้มีทิศทางมันทำได้ง่ายมากเลยครับเพียงแค่ผมขี้เกียจกลับบ้านมาดู Netflix มันทำได้ง่ายมากเลยแต่การมีวินัยครับคุณต้องตัดสินใจทำสิ่งที่มันยากก่อนเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ายิ่งกว่าในภายหลังดังนั้นข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญครับการมีวินัยชีววิทยาของมันคือการชะลอความต้องการข้อที่2 focus function การมีวินัยเกี่ยวข้องกับการจดจ่ออยู่กับภารกิจตรงหน้าครับโฟกัสนั่นเองผมว่าสิ่งหนึ่งที่คนที่มีความสม่ำเสมอหรือคนที่มีระเบียบวินัยจะเห็นตรงกันก็คือบางครั้งนะครับสิ่งที่มันทำได้ยากๆมันก็จะต้องใช้ความสม่ำเสมอและในระหว่างทางที่ทำก็จะต้องจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าด้วยสมมุติถ้าตอนนี้ผมอัดพอดแคสต์ไปตอบอีเมลไปแล้วก็คุยโทรศัพท์คุยแชทไปคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะดูออกมาไม่เต็มที่ใช่ไหมครับและท่านก็จะไม่อยากฟังเจ้าเด็กผู้ชายคนนี้มานั่งพูดตรงนี้ด้วยฉะนั้นเรื่องของการโฟกัสครับก็คืออีกหนึ่งชีววิทยาของการสร้างวินัยอย่างที่3คือ willpower fatigue วินัยจะแปรเปลี่ยนตลอดเวลาครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่สร้างระเบียบวินัยมาดีขนาดไหนแต่มันก็จะมีการผันแปรอยู่ตลอดเวลายกตัวอย่างนะครับในตอนเช้าคุณจะรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากแต่ในตอนเย็นอยู่ดีๆคุณก็หมดพลังทีนี้แหละครับมันจะกลายเป็นปัญหาทันทีหากคุณอยากจะออกกำลังกายแต่ในแต่ละวันคุณเอาตัวเองไปเจอกับความเครียดคุณเอาไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยให้คุณมีความพึงพอใจในชีวิตมันจะเป็นเรื่องที่ยากกว่าเดิมในการรักษาวินัยครับเพราะ will power หรือพลังใจของเรามันมีการอ่อนล้ามีสิ่งหนึ่งที่ผมยอมรับเลยว่าผมเจอทุกๆครั้งในการทำงานนะครับในการตัดสินใจงานที่สำคัญในตอนเช้าผมจะตัดสินใจได้ดีมากแต่ในช่วงเย็นผมจะเป็นมนุษย์ที่สมองโดนถอดไปแล้วเรียบร้อยเลยผมจะเป็นประเภทนั้นเลยครับฉะนั้นเรื่องของ will power ขอให้คุณผู้ฟังพึงระลึกไว้ว่าพลังใจของเรามันมีหมดครับรักษาให้ดีข้อที่4ครับ will power protection แล้วต้องทำอย่างไรล่ะถึงจะป้องกันไม่ให้พลังใจถดถอยมันจะมีอยู่3องค์ประกอบข้อที่1สร้างสภาพแวดล้อมครับยกตัวอย่างเช่นหากคุณผู้ฟังต้องการสร้างวินัยในการกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพชีวิตเปิดตู้เย็นมาปุ๊บคุณเจออาหารประเภทไหนก่อนหากคุณเปิดตู้เย็นมาแล้วเจออาหารที่มันดีต่อสุขภาพสภาพแวดล้อมนั้นจะทำให้คนตัดสินใจลงมือเลือกอาหารการกินได้ง่ายมากขึ้นตรงกันข้ามกับการที่คุณเปิดตู้เย็นมาแล้วเจอแต่ขนมเลยมันก็จะมีโมเมนตัมหรือมีแนวโน้มสูงที่คุณจะหยิบอาหารที่ไม่มีประโยชน์เข้ามาหรือแม้แต่เรื่องของการทำงานครับ การสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยต่อการทำงานสมมุติว่าคุณผู้ฟังต้องการทำงานที่มันสำคัญมากเลยแต่ notification จากโทรศัพท์ดังอยู่ตลอดเวลาเชื่อนะครับประสิทธิภาพในงานนั้นมันก็จะลดลงฉะนั้นแรงกดดันทางสภาพแวดล้อมสำคัญมากข้อที่2ครับการบริหารอารมณ์ครับถ้าคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆเวลาที่เราเครียดเรามักจะไปหยิบน้ำตาลมากินหรือเวลาที่เราเครียด เรามักจะไปโมโหคนรอบข้างได้ง่ายกว่าช่วงเวลาปกติ ฉะนั้นเรื่องของอารมณ์ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบริหาร หากในแต่ละวันคุณจดจ่ออยู่กับอารมณ์ด้านลบเป็นส่วนใหญ่ เรื่องของวินัยมันก็จะมีแนวโน้มสูงมากที่มันจะถูกลดทอนลงได้อย่างง่ายดายนี่คือ2ตัวแปรครับในการป้องกันพลังใจถดถอยกับอีกข้อหนึ่งคือสม่ำเสมอครับแน่นอนครับข้อนี้ความสม่ำเสมอคือกุญแจที่สำคัญในการสร้างวินัย ไม่ว่าพลังใจคุณจะมากหรือจะน้อย แต่ถ้ามีตัวแปรนี้ตัวแปรเดียว มันจะยังมาสามารถถ่วงดุลอำนาจกันได้ คือความสม่ำเสมอ หากอะไรก็ตามที่มันเป็นงานสำคัญแต่มันอยู่ในตารางของคุณ อย่าได้มีข้อแม้ที่จะลงมือทำถึงแม้คุณจะไม่ได้อยากทำก็ตาม แต่ต้องทำครับ นี่คือเฟสที่1ที่ผมจะปูพื้นฐานในเรื่องของวินัยให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าชีววิทยาของมันทำงานอย่างไร ต่อไปครับเฟสที่2 the benefit of discipline แล้วถ้าคุณมีวินัยคุณจะได้อะไรกลับมาบ้างคุณจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างจากการสร้างวินัยให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองผมแบ่งออกมาเป็น4ข้อครับข้อที่1 you will raise your self confidence คุณจะรู้สึกเคารพตัวเองครับคุณจะรู้สึกมั่นใจในการมีชีวิตมากขึ้นผมว่าแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็แทบจะกลบทุกอย่างได้แล้วครับเขาบอกเอาไว้ว่าหากคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดี
คนที่เขามีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตเช่นทำสิ่งที่มันมีความหมายสิ่งที่มันท้าทายอย่างสม่ำเสมอยกตัวอย่างเช่นหากช่วงเวลาเลิกงานคนส่วนใหญ่ก็จะไปนอนบนโซฟากินขนมแต่ถ้ามีใครบางคนตัดสินใจไปออกกำลังกายตัดสินใจเอาเวลาเลิกงานไปอ่านหนังสือไปทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะทำกันคุณผู้ฟังจะสังเกตคาแรคเตอร์หรือตัวตนของเขาว่าเขามักจะเคารพเวลาและเคารพตัวเองคนเหล่านั้นจะมีความมั่นใจในตัวเองกว่าคนทั่วไปถ้าคุณผู้ฟังลองสังเกตดีๆมันจะเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะการมีวินัยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้บงการชีวิตตัวเองคุณเป็นคนจับพวงมาลัยแห่งชีวิตและคุณก็จะได้รับความมั่นใจในตัวเองเป็นรางวัลตอบแทนครับนี่คือข้อที่1ต่อไปข้อที่2ครับ discipline will let you build better relationship คุณจะเป็นคนรักษาความสัมพันธ์ได้ดีมากขึ้นเมื่อคุณมีวินัยครับถ้าคุณผู้ฟังลองดูคนที่มีวินัยนะครับอย่างแรกเลยคือเขาจะมีเป้าหมายบางอย่างที่มันแน่นอนกับอย่างที่2เขาจะซื่อสัตย์รักษาคำพูดของตัวเองแล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำให้คุณมาลังเลสงสัยในตัวเขาเพราะเขามีวินัยครับเขาควบคุมชีวิตตัวเองได้เขามีจุดยืนที่ชัดเจนและคนแบบนั้นแหละครับในอนาคตเขาก็จะได้เป็นผู้นำที่จะประสบความสำเร็จจะต้องมีระเบียบวินัยครับตัวที่3ครับ you will stop being offended คุณจะอยู่เหนือคำวิพากษ์วิจารณ์ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอ่านแล้วก็รู้สึกว้าวครับคนที่มีระเบียบวินัยนะครับแน่นอนครับบางครั้งเวลาคุณมีเป้าหมายและคุณทำสิ่งต่างๆที่มันมีคุณค่าอย่างสม่ำเสมอบางทีคุณก็จะโดนคำวิพากษ์วิจารณ์บางทีก็จะมีคนมาบอกคุณว่าคุณทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรอแต่ถ้าคุณทำสิ่งนั้นและคุณเชื่อว่ามันจะสำเร็จและคุณทำอย่างสม่ำเสมอเมื่อนั้นแหละครับคุณจะอยู่เหนือคำวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่รู้ตัวนี่คือข้อที่3ครับข้อที่4 you will avoid risky behavior คุณจะไม่ติดกับดักนิสัยที่ฉุดรั้งคุณสู่ความย่ำแย่หากคุณมีวินัยในการทำนิสัยที่ดีนะครับอย่างสม่ำเสมอมันก็จะมีแนวโน้มสูงมากว่าคุณจะยึดติดอยู่กับนิสัยนั้นไปเรื่อยๆคุณผู้ฟังจะไม่ค่อยมีโมเมนต์ที่ว่าหากคุณเป็นคนออกกำลังกายมา1 ปี 2 ปีแล้วอยู่ดีๆคุณก็เลิกออกกำลังกายแล้ววินัยคุณก็หายไปหมดเลยถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมีครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเมื่อคุณดูแลสุขภาพตัวเองคุณเริ่มมีหุ่นดีส่วนใหญ่คุณก็จะไม่กลับไปในสภาพเดิมหรือถ้าคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายทำงานจนประสบความสำเร็จมาแล้วมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่อยู่ดีๆคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ขยันเอาการเอางานเพราะคุณได้สร้างวินัยแล้ววินัยนั้นมันทำให้คุณมีโมเมนตัมที่จะประสบความสำเร็จไปมากขึ้นนั่นเองนี่คือเบเนฟิตหรือคุณประโยชน์ทั้ง4ข้อของวินัยครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมมักจะพูดถึงสิ่งนี้บ่อยต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่3ครับ the daily habits to improve self discipline ในเฟสที่1ผมพูดถึงเรื่องของที่มาที่ไปของระเบียบวินัยในเฟสที่2ผมพูดถึงคุณประโยชน์ที่ระเบียบวินัยจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นและอย่างที่3เนี่ยแหละครับเราจะมาดูกันว่าแล้วถ้าต้องการยกระดับวินัยในชีวิตของตัวเองต้องทำยังไงข้อนี้แหละครับจะเป็น how to อย่างแรกครับที่ผู้เขียนท่านนี้บอกกับคุณ Daniel Water your morning routine is key กิจวัตรยามเช้าของคุณคือตัวกำหนดวินัยในวันนั้นครับ morning routine ครับผมพูดได้ง่ายๆเลยถ้าตอนเช้าคุณผู้ฟังตื่นมาแล้วทำสิ่งที่มันมีความหมายก่อนวันนั้นมีแนวโน้มว่ามันจะเป็นวันของคุณและมันเป็นแนวโน้มสูงมากด้วยคือต้องยอมรับว่ากิจวัตรที่คุณทำในตอนเช้านะครับมันจะกำหนดกิจวัตรช่วงต่อไปเรื่อยๆด้วยมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับทุกอย่างเริ่มตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณตื่นผมจึงจะให้คำแนะนำแบบนี้แล้วกันครับคุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพง่ายๆเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาลองสังเกตดูครับกิจวัตรแรกที่คุณผู้ฟังเลือกที่จะทำก่อนคืออะไรจับโทรศัพท์หรือเปล่าเพราะถ้าคุณจับโทรศัพท์มันก็มีแนวโน้มสูงมากว่าคุณจะหลุดเข้าไปในโลกของโซเชียลมีเดียซึ่งในนั้นก็จะมีข่าวสารมากมายที่บางครั้งก็ไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่และพลังงานของคุณก็จะถูกใช้ไปอย่างเปล่าประโยชน์และคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยทั้งที่คุณเพิ่งตื่นหรือเมื่อคุณตื่นมาคุณเปลี่ยนเสื้อผ้าไปออกกำลังกายก่อนและคุณรู้ว่ามันยากมากแต่คุณก็ยังเลือกที่จะทำแล้วคุณก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเพียงแค่กิจวัตรที่คุณตัดสินใจทำในช่วงเช้ามันจะกำหนดกิจวัตรในชั่วโมงต่อไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นครับหากในตอนเช้านะครับคุณผู้ฟังสามารถทำให้ตัวเองทำสิ่งที่มันมีความหมายได้สิ่งเหล่านั้นมันมักจะเป็นกิจวัตรที่ทำให้คุณเก่งขึ้นฉลาดขึ้นหรือสุขสงบมากขึ้นกิจวัตรที่ทำให้คุณเก่งขึ้นคืออะไรการออกกำลังกายครับทำให้คุณมีความสามารถในการควบคุมตัวเองมากขึ้นและคุณได้สุขภาพมาเป็นของแถม
อย่างที่2อ่านหนังสือได้หรือเปล่าในช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังอ่านหนังสือคุณกำลังอยู่กับความสงบคุณกำลังได้ทบทวนกับความรู้ที่คนได้ตกผลึกผ่านตัวอักษรและมันเป็นความรู้ที่คุณภาพสูงมากคือต้องยอมรับครับว่าหนังสือนะครับเป็นแหล่งความรู้ชั้นดีถ้าเทียบกับโซเชียลมีเดียหรือคุณนั่งสมาธิได้หรือเปล่าใช่แน่นอนครับกิจวัตรที่ผมพูดมาทั้งหมดมันดูทำได้ยากกว่ากิจวัตรที่มันไม่ได้มีแก่นสารอะไรแต่นั่นแหละครับหากคุณทำได้วันของคุณก็จะมีความหมายคุณก็จะเป็นคนที่บงการชีวิตของตัวเองในท้ายที่สุดอันนี้แหละครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรถ้าเป็นกิจวัตรอื่นๆที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับช่วงเวลาเช้าได้จริงๆผมเห็นจะมีอยู่3ตัวหลักๆออกกำลังกายเลือกรับประทานอาหารดีๆอ่านหนังสือหรือนั่งสมาธิก็ได้ครับผมว่าแค่4ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่มากพอแล้วให้คุณผู้ฟังเอาไปตัดสินใจข้อที่2ครับ build the final hour of the day บริหารช่วงสิ้นสุดวันให้ดีครับในข้อที่แล้วผมพูดถึงช่วงเริ่มต้นของวันใช่ไหมครับในข้อนี้ผมพูดถึงช่วงก่อนที่คุณจะปิดไฟปิดหนังสือแล้วก็นอนนั่นจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันคือต้องยอมรับว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเอางานไปทำก่อนนอนนะครับซึ่งมันนานมากแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าพอความเครียดมันตามผมไปในห้องนอนด้วยเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาผมก็จะโดนความเครียดที่มันตามมาเล่นงานอยู่ดีฉะนั้นการบริหารช่วงสิ้นสุดวันให้ดีผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณบล็อกเวลาช่วงสิ้นสุดวันไว้ได้มันจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ฟังมากครับคุณผู้ฟังสามารถทำได้อย่างไรบ้างเช่นก่อนที่จะนอน2ชั่วโมงปิดโทรศัพท์ได้หรือเปล่าก่อนที่คุณจะนอน2ชั่วโมงอยู่คนเดียวได้ไหมหรืออ่านหนังสืออยู่กับความคิดอยู่กับความฝันเขียนไดอารี่ก็ได้แล้วเชื่อเถอะครับช่วงเวลา2ชั่วโมงก่อนที่คุณจะปิดไฟนอนมันจะเป็นช่วงเวลาพรามไทม์ไม่ต่างจากช่วงเวลาเช้าเลยตรงนี้แหละครับสำคัญมากช่วงเวลาสิ้นสุดวันข้อที่3 set daily or weekly task เขียนกิจวัตรที่จะทำจะเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ก็ได้ครับคือต้องยอมรับว่าการบริหารชีวิตนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าวันนั้นคุณจะทำอะไรบ้างคุณมีแพลนอะไรบ้างที่มันสำคัญที่จะทำในสัปดาห์นั้นถ้าคุณไม่เคยเขียนเลยว่าใน1วันหรือใน1สัปดาห์คุณจะทำอะไรมันก็จะมีโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปครับแนวโน้มที่คุณจะทำสิ่งที่มันไม่ได้สำคัญแต่มันเร่งด่วนมันก็จะเพิ่มมาคือเรื่องของการเขียนกิจวัตรมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนมามากมายแล้วครับแล้วมันมีบทเรียนหนึ่งที่ผมได้เรียนก็คือเราอาจจะเขียนเป็น daily routine หรือเป็น daily task ใช่ไหมครับคำแนะนำจากผมนะครับและผมเชื่อว่ามันทำให้คุณผู้ฟังใช้ชีวิตง่ายขึ้นลองทำตารางกิจวัตรเป็นรายสัปดาห์ดูครับรายสัปดาห์ครับคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนทุกงานตามตารางเวลาเลยแต่ขอให้เลือกงานที่สำคัญแล้วก็เขียนภายใน7วันนั้นว่ามันมีงานอะไรที่สำคัญบ้างทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังจะมองเห็นภาพใหญ่มากขึ้นว่าสัปดาห์หนึ่งควรจะทำอะไรแต่ถ้าทำไปเป็นเดือนเลยอันนั้นมันก็อาจจะกว้างมากเกินไปแต่ถ้าทำเป็นรายวันเลยคุณก็อาจจะหมกมุ่นอยู่กับความเร่งด่วนในวันนั้นจนลืมแบ่งเวลาไปวันอื่นๆนั่นเองฉะนั้นการเซต weekly task ครับจะเป็นอีกคู่มือหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านลองเริ่มเขียนดู ข้อที่4 a good night sleep is key การนอนที่ดีครับคือกุญแจสำคัญการนอนเป็นอีกกิจวัตรหนึ่งถ้าวันนี้คุณทำได้ดีตื่นเช้าขึ้นมาคุณเห็นผลลัพธ์เลยในขณะที่การออกกำลังกายคุณอาจจะต้องทำเป็นเดือน2เดือน3เดือนกว่าจะเห็นผลการคุมอาหารก็อาจจะต้องทำเป็นสัปดาห์กว่าจะรู้สึกว่าตัวเองมีสุขภาพการกินที่ดีขึ้นแต่การนอนครับถ้าวันนี้นอนดีเห็นผลลัพธ์ทันตาเห็นฉะนั้นเรื่องของการนอนมันจะเป็นตัวกำหนดโมเมนตัมหลังจากที่คุณตื่นนอนด้วยหากวันนี้คุณยังไม่สามารถนอน7หรือถึง8ชั่วโมงได้เรื่องอื่นแทบไม่ต้องสนใจเลยครับเพราะการนอนมันจะทำให้มิติชีวิตด้านอื่นๆดีไปด้วยเรื่องนี้จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะกำหนดวินัยของวันนั้นคุณผู้ฟังยังจำเฟสแรกได้ไหมครับเรื่องของ will power หรือพลังใจมันมีการอ่อนล้าลงอยู่ได้เสมอเรื่องของวินัยชีวิตมันก็จะมีขึ้นมีลงผันแปรตามอารมณ์ของเราถ้าคุณนอนไม่ดีอารมณ์คุณก็จะไม่ดีและถ้าอารมณ์คุณไม่ดีวินัยของคุณนะครับที่มันจะต้องใช้ทั้งพลังใจและการควบคุมตัวเองมันก็จะไม่ดีตามเห็นไหมครับมันจะเชื่อมต่อกันเป็นลูกโซ่เรื่องของการนอนคือปัจจัยสำคัญสำหรับข้อนี้ครับต่อไปครับเป็น how to ข้อที่5นะครับ be aware your first mealเฝ้าระวังอาหารมื้อแรกของวันให้ดีครับผมจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันสมมติคุณผู้ฟังตื่นเช้ามา
มื้อแรกที่คุณกินด้วยความที่ชั่วโมงทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดคุณเลยไปเข้าร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดซึ่งคุณก็รู้ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เมื่อมื้อแรกของคุณเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์มันจะมีแนวโน้มสูงมากที่ว่ามื้อที่2มื้อที่3มื้อที่4มันจะไม่มีประโยชน์ตามไปด้วยและสิ่งที่เรียกกันว่า you are what you eat มันก็จะเริ่มทำงานครับเมื่อกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์หลายมื้อเข้าคุณก็จะเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ตามไปด้วยนี่คือกฎของชีวิตครับเรื่องของอาหาร you are what you eat ครับคือเขาบอกเอาไว้เลยว่าการเลือกกินให้ดีมันมีผลต่ออาหารมื้อถัดไปหากตอนเช้าคุณผู้ฟังเลือกอาหารมื้อแรกที่มันอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีคุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนรักสุขภาพและเมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นครับมื้อที่2หรือมื้ออื่นๆหรือกิจวัตรอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องคุณจะใช้ไปกับแนวโน้มของการรักษาสุขภาพตัวเองคุณจะเริ่มดูแลตัวเองคุณจะเริ่มมีความสุขมีความพึงพอใจในการใช้ชีวิตจากอาหารมื้อแรกครับและเรื่องของอาหารมันมีผลโดยตรงกับความสุขครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดูนะครับในมื้อไหนที่คุณเลือกอาหารที่มันอุดมไปด้วยโปรตีนอุดมไปด้วยผักใบเขียวหรือเป็นอาหารที่ไม่ได้ปรุงแต่งสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกดีกับอาหารมื้อนั้นตรงกันข้ามครับหากอาหารมื้อไหนที่มันเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยน้ำตาลไม่ได้มีประโยชน์ซึ่งลึกๆคุณก็รู้อยู่แล้วแต่คุณก็ยังเลือกจะกินหลังจากนั้นสักพักคุณจะรู้สึกผิดครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าการรับกรรมนั่นเองฉะนั้นดูแลอาหารมื้อแรกของวันให้ดีครับต่อไปจะเป็นเฟสที่4เป็นเฟสสุดท้ายอันนี้จะเป็นเรื่องของปรัชญาแล้วครับตามแบบฉบับของ The Library ผมมักจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าปรัชญาค่อนข้างบ่อย The philosophy of discipline เรื่องของปรัชญาของวินัยเหตุผลทั้งหมดที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปวินาทีแรกจนถึงวินาทีนี้สุดท้ายแล้วครับวินัยกับชีวิตมันเป็นของคู่กันโดยถ้าหากคุณอยากมีชีวิตที่จะประสบความสำเร็จคุณจะละทิ้งสิ่งนี้ไม่ได้เด็ดขาดข้อแรกคือ meditation is the key or the way to your discipline การทำสมาธิจะทำให้คุณจัดการชีวิตง่ายขึ้นย้อนกลับไปในเฟสแรกนะครับการมีวินัยคือการมีพลังใจที่จะทำสิ่งที่มันมีความหมายอย่างสม่ำเสมอและหากอารมณ์ในแต่ละวันของคุณมันไม่นิ่งวินัยของคุณมันก็จะไม่นิ่งตามไปด้วยการที่จะทำให้อารมณ์นิ่งได้คือการทำสมาธิครับใช่ครับผมรู้ว่ามันเป็นอะไรที่มันท้าทายมากหากสำหรับบางคนนะครับระหว่างวิ่ง10 กิโลกับนั่งสมาธิ10 นาทีบางท่านอาจจะเลือกวิ่งมากกว่าด้วยซ้ำแต่การทำสมาธิจะทำให้คุณบริหารจัดการชีวิตได้ง่ายมากขึ้นรวมไปถึงระเบียบวินัยด้วยนั่นเองผมจะเล่าประสบการณ์ที่ทุกวันนี้ตัวผมก็ยังใช้อยู่นะครับแล้วมันทำให้บริหารชีวิตง่ายขึ้นมากในแต่ละวันนะครับผมจะนั่งสมาธิ20 นาที3 รอบก็คือรวมกันก็เป็น1 ชั่วโมงนั่นเองเช้า20เที่ยง20ก่อนนอนอีก20มันทรมานมากเลยช่วงเวลาที่ยากที่สุดมักจะเป็นไม่ช่วงเที่ยงก็ช่วงเช้าแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับการทำสมาธิซึ่งมันยากมากเลยเมื่อผมทำได้ผมรู้สึกว่าผมบริหารจัดการชีวิตได้ง่ายมากขึ้นจริงๆผมควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นผมไม่เกิดการหุนหันพลันแล่นเวลาที่จะต้องตัดสินใจเรื่องที่สำคัญแน่นอนครับบางครั้งก็ยังมีเรื่องที่ผิดพลาดอยู่บ้างแต่โอกาสมันก็ลดน้อยลงที่จะผิดพลาดหากพูดถึงตามแวดวงวิทยาศาสตร์นะครับการที่คนคนหนึ่งทำสมาธิบ่อยๆจะมีสมองตัวหนึ่งที่ผมจำชื่อได้ไม่แน่นอนนะครับเซเลเบลัมหรือเซริบลัมหรือเปล่ามันจะเติบโตขึ้นเพราะสมองส่วนนี้แหละครับซึ่งเป็นสมองที่ทำให้คุณควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดและการตัดสินใจของตัวเองเมื่อสมองนั้นมันมีคุณภาพมากขึ้นชีวิตคุณก็จะมีคุณภาพมากขึ้นตามไปด้วยเพราะวันหนึ่งเราตัดสินใจกันเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันเรื่องใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือประเด็นที่สำคัญของการทำสมาธิข้อที่2 your habits depends on good or bad ตัวตนของคุณในตอนนี้วินาทีนี้ล้วนถูกหล่อหลอมมาจากนิสัยส่วนนิสัยนั้นจะเป็นนิสัยที่ดีหรือนิสัยที่แย่ก็สุดแท้แล้วแต่คุณจะสร้างมันขึ้นมาครับหากในแต่ละวันคุณถูกนิสัยที่ดีเข้ามาหล่อหลอมตัวตนของคุณในอนาคตตัวตนของคุณก็จะเป็นตัวตนที่มีคุณภาพและประสบความสำเร็จตรงกันข้ามเลยครับหากในแต่ละวันถูกใช้ไปกับ bad habits หรือนิสัยที่ไม่ดีคุณก็จะต้องยอมรับว่าตัวตนที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งคนนั้นก็คือคุณเองครับก็จะเป็นตัวตนที่แย่ตามไปด้วยชีวิตของเราถูกหล่อหลอมจากนิสัยครับผมมีโอกาสได้ไปบรรยายงานแห่งหนึ่งซึ่งผมจำประโยคนึงที่ตัวเองได้พูดเอาไว้ได้
หากจะให้ผมดูว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่สิ่งแรกที่ผมจะดูคือนิสัยหากถามผมว่าคนคนนั้นจะมีความสุขในการใช้ชีวิตทั้งจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวหรือไม่สิ่งแรกที่ผมจะดูก็คือนิสัยหากถามผมว่าคนคนนั้นจะมีความสัมพันธ์ในชีวิตหรือมีมิตรสหายที่ดีหรือไม่สิ่งแรกที่ผมจะดูก็คือนิสัยครับ นิสัยแทบจะกำหนดทุกอย่างในชีวิตเลยบางท่านจะเรียกว่าคาแรคเตอร์บางท่านจะเรียกว่า habits หรืออะไรก็ได้ครับแต่นิสัยคือสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นทำวันแล้ววันเล่าไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อมันถูกทำซ้ำบ่อยๆผลลัพธ์ทบทวีที่มันยิ่งใหญ่มหาศาลก็จะตามมาครับความสำเร็จและความล้มเหลวของเราอยู่กับสิ่งนี้ครับนิสัย สุดท้ายนะครับปรัชญาข้อสุดท้าย discipline will separate the winner and loser วินัยจะเป็นตัวแบ่งแยกระหว่างผู้ชนะกับผู้แพ้เสมอครับคือถ้าให้ผมพูดภาษาที่มันตรงกว่านี้ก็คือระเบียบวินัยจะแบ่งแยกเลยว่าใครเป็นผู้ชนะกับใครเป็นไอ้ขี้แพ้ในชีวิตระเบียบวินัยครับ ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนมีระเบียบวินัยคุณจะบงการชีวิตตัวเองได้คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองทำในสิ่งที่มันเร่งด่วนแต่ไม่ได้สำคัญคุณจะทำสิ่งที่มันสำคัญคุณจะรู้ว่าสิ่งนี้หากมันไม่ได้ทำให้คุณใกล้เป้าหมายคุณก็จะไม่ทำแต่ถ้าหากสิ่งใดทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นไม่ว่ามันจะยากหรือจะง่ายแต่ถ้ามันต้องทำคุณก็จะทำโดยไม่ได้เกี่ยงว่าคุณจะอยากทำหรือไม่ความรู้สึกนั้นแหละครับการตัดสินใจนั้นจะเป็นตัวที่แบ่งคุณออกจากการเป็นลูเซอร์ได้ดีที่สุดแล้วครับ นี่แหละครับคือปรัชญาของวินัยทั้ง3ข้อที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟัง Finally winner or loser is depend on you สุดท้ายนี่ครับการจะเป็นผู้ชนะหรือการเป็นผู้แพ้ในชีวิตก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโลกภายนอกเลยขึ้นอยู่กับตัวคุณผู้ฟังเองครับและทั้งหมดนี่แหละครับคือเรื่องของวินัยที่ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้พูดออกมาได้ครอบคลุมมากถึงแม้จะเป็นหนังสือที่มันไม่ได้หนาอะไรแต่ก็อธิบายได้ดีครับว่าทำไมเราจะต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตและทำไมทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จล้วนพึ่งพาสิ่งนี้ตลอดเวลาและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วต้องการเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างหนังสือทุกเล่มในร้านของพวกเราครับเป็นหนังสือที่คัดเลือกมาให้และหวังว่าทุกท่านจะมีโอกาสได้อ่านและได้เรียนรู้ด้วยตัวเองในวันนี้ครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองเป็นเกียรติและรู้สึกยินดีมากจริงๆที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยูวสินขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านและขอให้ทุกท่านมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตนะครับสวัสดีครับ